กินก่อนก็ได้เนาะหิวพี่ตูนำฟันออกปากเหรอจำได้เปล่าผมก็ไม่นั่นเลยแต่เมื่อกี้มันไม่เห็นดีนะพื้นธรรมดาจะกลับได้ยังไง